네, 안녕하십니까. 반갑습니다. ครับสวัสดีครับยินดีที่ได้พบกันนะครับ 네. 여러분 행복하시죠? มีความสุขกันใช่ไหมครับ 여러분 얼굴이 굉장히 이렇게 빛이 납니다. ครับสีหน้าของพวกคุณดูแปล่งประกายดีนะครับ 아마 말씀 덕분이겠죠. อาจจะเป็นเพราะพระคำนะครับ 네, 하나님께서 참 이번에 너무 복된 캠프를 주셨습니다. ครั้งนี้พระเจ้าได้ทรงให้แคมป์ที่เป็นพรมากๆครับ 한국에서 우리 대학생들이 240명이 이렇게 함께 왔는데요. มีนักศึกษาจากเกาหลีเดินทางมาร่วมที่นี่ประมาณ240กว่าคน 그 학생들은 내년에도 또 태국에 오고 싶습니다. 이렇게 이야기하고 있습니다. นักเรียนเหล่านี้ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าปีหน้าเดี๋ยวมาอีกนะครับอาจารย์ 태국 학생들이 너무 이렇게 막 기뻐하고 แล้วก็เห็นนักเรียนนักศึกษาไทยที่เขาก็มีความสุขด้วย 또 태국 오니까 음식도 너무 맛있고 และดีอย่างหนึ่งคือมาประเทศไทยแล้วอาหารอร่อยมาก 그래서 우리 한국 학생들이 너무 행복해하고 있습니다. นักเรียนไทยนักเรียนคนเกาหลีเนี่ยก็มีความสุขกับอาหารด้วยนะครับ 정말 하나님께서 이번 한 주간 우리 모두에게 행복한 시간을 이렇게 주고 계십니다. รู้สึกว่าพระเจ้ากำลังให้ช่วงเวลาที่มีความสุขกับพวกเราทุกคนในสัปดาห์นี้ครับ 네, 성경 말씀을 읽겠습니다. เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูพระคำร่วมกันก่อนนะครับ 요한계시록 2장 8절부터 11절까지 읽겠습니다. พระคำในวิวรณ์บทที่บทที่2นะครับข้อที่8จนถึงข้อที่12ครับ 계시록 2장 8절입니다. วิวรณ์บทที่2ข้อที่8นะครับ 서머나 교회의 사자에게 편지하기를 처음이요 나중이요 죽었다가 살아나시니가 가라사대 จงเขียนถึงทูตสวรรค์แห่งคริสตจักรที่เมืองสมณาว่าพระองค์ผู้ทรงเป็นเบื้องต้นและเป็นเบื้องปลายผู้ซึ่งสิ้นพระชนม์แล้วและกลับฟื้นขึ้นอีกได้ตรัสดังนี้ว่า 내가 네 환난과 궁핍을 아노니 실상은 내가 부요한 자니라 자칭 유대인이라 하는 자들의 회방도 아노니 실상은 유대인이 아니요 사단의 회라 เรารู้ว่าพวกเจ้ามีความทุกข์ลำบากและยากจนแต่ว่าเจ้าก็มั่งมีและรู้เรื่องการใส่ร้ายของคนเหล่านั้นที่กล่าวว่าเขาเป็นพวกยิวและหาได้เป็นไม่แต่พวกเขาเป็นธรรมศาลาของซาตาน 네가 장차 받을 고난을 두려워 말라 볼지어다 마귀가 장차 너희 가운데서 몇 사람을 오게 던져 시험을 받게 하리니 너희가 10일 동안 환난을 받으리라 네가 죽도록 충성하라 그리하면 내가 생명의 면류관을 네게 주리라 อย่ากลัวความทุกข์ทรมานซึ่งเจ้าจะได้รับนั้นนี่แน่มารจะขังพวกเจ้าบางคนไว้ในคุกเพื่อจะลองใจเจ้าและเจ้าทั้งหลายจะได้รับความทุกข์ทรมานถึง10 วันแต่เจ้าจงมีใจมั่นคงอยู่ตราบเท่าวันตายและเราจะมอบมงกุฎแห่งชีวิตให้แก่เจ้า 귀 있는 자는 성령이 교회들에게 하시는 말씀을 들을지어다 이기는 자는 둘째 사망의 해를 받지 아니하리라 ใครมีหูก็ให้ฟังข้อความซึ่งพระวิญญาณตรัสไว้แก่คริสตจักรทั้งหลายผู้ที่มีชัยชนะจะไม่ได้รับอันตรายจากความตายครั้งที่2เลย 여러분 성경은 하나님의 이제 마음을 이렇게 우리에게 자세히 보여주고 있습니다. ทุกท่านครับพระคัมภีร์เนี่ยกำลังส่องให้เห็นถึงจิตใจของพวกเราไว้อย่างชัดเจนครับ 성경을 우리가 읽으면서 하나님 마음을 만난다는 건 굉장히 우리 행복한 일입니다. เมื่อตอนที่เราอ่านพระคัมภีร์แล้วมีโอกาสได้พบเจอจิตใจของพระเจ้าเนี่ยมันเป็นความสุขมากๆครับ 에어컨 틀어주니까 너무 좋네요. เปิดแอร์ให้ตอนนี้รู้สึกเย็นสบายดีมากเลยนะครับ 상당히 더웠습니다. เมื่อกี้ร้อนมากนะครับ 저는 이제 최근에 누가복음 18장에 나오는 그 바리새인과 세리에 관한 기도를 이제 읽어보았습니다. ล่าสุดนี้ผมมีโอกาสได้อ่านพระคำเรื่องลูกาบทที่18เรื่องคำอธิษฐานของคนเก็บภาษีและฟาริสีครับ 바리새인은 다른 사람들하고 자신은 다르고 굉장히 신앙을 잘한다 이렇게 이제 기도를 했습니다. ฟาริสีเนี่ยเขาอธิษฐานคิดว่าตัวเขาเองเนี่ยแตกต่างจากคนอื่นแล้วก็คิดว่าใช้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณดี 다른 사람들처럼 뭐 토색 또 불의 또 간음 이런 거는 자기 하지 않는다. ฉันไม่ได้เป็นคนที่ขี้โกงหรือว่าไปช่อโกงใครหรือล่วงประเวณีเหมือนคนอื่น 그리고 이제 금식도 하고 소득의 11조도 드립니다. 우리 기도를 했어요. แล้วฉันก็อดอาหารด้วยแล้วก็เอา10ชักหนึ่งมาถวายด้วย
그리고 저 세리와도 나는 전혀 다른 사람입니다. แล้วฉันเองก็แตกต่างจากคนเก็บภาษีคนนั้น 반대로 이제 세리는 하나님께 기도를 하는데 그 막 가슴을 치면서 하나님 저를 불쌍히 여겨 주십시오 하고 이제 자신의 죄를 고백했어요. ในทางกลับกันคนเก็บภาษีอธิษฐานเนี่ยกับทุบตีอกของตัวเองแล้วบอกว่าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาด้วย 바리새인의 기도와 세리의 기도는 우리에게 굉장한 그 중요한 의미를 주고 있는 겁니다. คำอธิษฐานของฟาริสีและคนเก็บภาษีเนี่ยได้ให้ความหมายที่ใหญ่โตกับพวกเราครับ 사람들은 하나님 앞에 이렇게 나갈 때 이제 자기의 이제 좋은 면을 들고 나가려고 해요. คนเราเมื่อตอนที่ก้าวออกไปหาพระเจ้าเนี่ยมักจะอยากเอาส่วนที่ดีของตัวเองถือออกไปหาพระเจ้า 여러분도 이제 이렇게 교회 생활하면서 또 신앙생활하면서 하나님 앞에 나는 참 이렇게 하나님 잘 믿는 사람이야 이런 위치에 서고 싶은 거예요. ทุกท่านเองเมื่อตอนที่ใช้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณอยู่ในโบสถ์ก็เหมือนกันเราก็อยากจะยืนเป็นคนที่ฉันเป็นคนเชื่อพระเจ้าเก่งนะดีนะ 근데 이제 중요한 것은 바리새인에게는 하나님께서 하나님의 의를 주지 않는 거예요. แต่ที่สำคัญก็คือว่าพระเจ้าเนี่ยไม่คือฟาริสีเนี่ยไม่ได้เอาความชอบธรรมของพระเจ้าขึ้นมาพระเจ้าก็ไม่ได้ให้ความชอบธรรมแก่ฟาริสีด้วย 하나님 앞에 정말 할 말 없는 더럽고 추하고 악해서 할 말이 없는 세리에게 하나님은 의를 내려주는 거예요. พระเจ้าเนี่ยให้ความชอบธรรมกับคนเก็บภาษีที่ดูอ่อนแอดูชั่วร้ายสกปรกไม่มีอะไรจริงๆครับ 우리가 하나님의 말씀을 이제 대하면서 เมื่อตอนที่พวกเรามาเจอกับพระคำของพระเจ้า 사람들은 나 하나님 말씀을 믿어 이렇게 생각해요. เราก็จะคิดกันว่าฉันไม่เชื่อพระคำของพระเจ้า 예를 들어서 이제 하나님의 말씀은 살아 있다라고 했습니다. ยกตัวอย่างนะครับคือพระคัมภีร์บอกว่าพระคำของพระเจ้ามีชีวิตอยู่ 또 운동력이 있다. แล้วมันก็ทำงาน 그래서 혼과 영과 골수를 찔러 쪼갠다고 돼 있죠. แล้วก็คอยทิ่มแทงและจิ้มทั้งวิญญาณและจิตบอกว่าอย่างนี้ 그러면 하나님의 말씀을 내가 읽고 말씀을 들을 때 เมื่อตอนที่พวกเราอ่านพระคำแล้วก็ฟังพระคำครับ 말씀은 살아있기 때문에 เนื่องจากพระคำนั้นมีชีวิตอยู่ 지금 내 마음의 상태를 말씀은 지적해 주는 거예요. พระคำเนี่ยจะคอยชี้ให้เห็นจิตใจสภาพจิตใจของเราณตอนนี้ 야, 너 하나님 안 믿잖아. เฮ้ยเธอไม่เชื่อพระเจ้านี่ 너 너를 높이잖아. เฮ้ยเธอตั้งตัวเธอขึ้นนี่ 너 교만하잖아. เฮ้ยเธอเย่อหยิ่งนี่ 너 어제 너를 좋게 하려고 거짓말했잖아. เฮ้ยเมื่อวานเธอโกหกเพื่อที่จะให้คนอื่นดูเธอแล้วดีนี่ 이제 하나님의 말씀은 우리에게 그렇게 우리 마음을 이렇게 보여주는 거예요. พระคำของพระเจ้าคอยทำให้เห็นจิตใจของตัวเอง 근데 이제 가장 신앙생활하기 어렵고 가장 하나님께 은혜 받기 어려운 사람이 누구냐면 แต่คนประเภทที่ใช้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณยากที่สุดหรือได้รับพระคุณจากพระเจ้ายากที่สุดก็คือ 그 바리새인처럼 신앙하는 사람. คนที่ใช้ชีวิตแบบฟาริสีนั่นเองครับ 바리새인은 자기는 세리와 전혀 같지 않다고 ฟา 말했어요. ริสีก็พูดว่าฉันไม่เหมือนกับคนเก็บภาษี 자기는 도색도 하지 않고 불의도 행하지 않는다 ฉั 했어요. นไม่ได้เป็นคนขี้โกงหรือว่าไปโกงใคร 그래 그건 거짓말이에요. นั่นเป็นคำโกหกครับ 왜냐하면 바리새인의 마음속에도 더러운 마음이 있고 เพราะในใจของฟาริสีก็มีจิตใจที่สกปรก 그 마음에도 음란한 마음이 있고 ในใจนั้นก็มีความลามก 그 마음에도 욕망이 있단 มี 말이에요. ทั้งความกิเลสตัณหาอยู่ด้วย 근데 이 사람 자기 마음 다 속이고 แต่เขาหลอกใจตัวเองทั้งหมด 그냥 껍데기 자기 어떤 외형적으로 자기가 그런 짓을 하지 않았기 때문에 자기는 참 좋은 사람이라고 하는 게 고백하는 거예요. แล้วเขาก็เพียงแค่ว่าเปลือกนอกเนี่ยดูเหมือนเขาไม่ได้ทำอย่างนั้นไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นก็เลยพูดออกมาว่าฉันเป็นคนดีแบบนี้ 여러분 이제 성경을 읽으면서 เมื่อตอนที่เราอ่านพระคัมภีร์ 내가 하나님의 말씀과 마음이 다르구나 이제 이런 것을 발견할수록 우리는 신앙이 발전하는 거예요. ยิ่งเราค้นพบว่าจิตใจของฉันแตกต่างจากพระเจ้าพระคำของพระเจ้านี่ก็ทำให้จิตวิญญาณของเรายิ่งเติบโตได้ 예를 들어서 이제 전도를 하다 보면 ยกตัวอย่างเช่นเมื่อเราไปเผยแพร่ 예수님 믿으세요? ถามเชื่อพระเยซูไหมครับ 저 예수 믿죠. 저 교회 장로입니다. ใช่ครับผมเองก็เชื่อพระเยซูครับผมเป็นผู้ปกครองที่โบสถ์ 저 교회 집사입니다. ผมเป็นมัคคณายกที่โบสถ์ 그러세요? เหรอครับ
어떻게 죄사함 받았습니까? แล้วได้รับการชำระบาปหรือยังครับ 아, 죄사함 받았죠. อ๋อได้แล้วครับ 죄는 있으세요? แล้วมีบาปไหมครับ 아, 죄야 있죠. อ๋อบาปมีครับ 이제 말이 안 되는 얘기를 하죠. ก็พูดหน้าหลังไม่ตรงกันเลยใช่ไหมครับ 천국 갈 수 있습니까? ไปสวรรค์ได้ไหมครับ 아, 갈 수 อ๋อ 있습니다. ได้ครับ 어떻게 갑니까? แล้วไปยังไงครับ 예, 열심히 율법 지키고 열심히 말씀대로 순종하면 됩니다. ก็เชื่อฟังพระคำของพระเจ้า แล้วก็รักษาบัญญัติของพระองค์ตั้งใจทำให้ดี 아, 율법 다 지킬 수 있어요? และรักษาบัญญัติทั้งหมดได้ไหมครับ 아, 다는 못 지키지만 그래도 열심히 해야죠. ก็อาจจะไม่หมดครับ แต่ก็ต้องพยายามครับ 여러분 이제 교회 다니는 사람들이 그런 분들이 굉장히 많죠. ส่วนใหญ่คนที่ไปโบสถ์จะเป็นลักษณะแบบนี้เยอะ 혹시 태국에도 ที่ 그렇습니까? ประเทศไทยก็เป็นแบบนี้หรือเปล่าครับ 예, 그런 분들이 많아요. ใช่ครับเป็นอย่างนี้เยอะครับ 근데 이제 성경에는 뭐라고 돼 있냐면 แต่พระคัมภีร์บอกว่ายังไงครับ 율법의 행위로 의롭다함을 얻을 육체는 없다라고 로마 3장 พ 말하고 ระคัมภีร์บอกในโรมบทที่ 3 ว่าไม่มีผู้ใดเป็นคนชอบธรรมโดยการประพฤติตามธรรมบัญญัติได้ 예, 율법을 이렇게 지켜서 하나님께 의롭다함을 얻을 사람은 없다는 ไม่ 거예요. มีมนุษย์คนไหนที่จะขึ้นชื่อว่าเป็นคนชอบธรรมโดยการรักษาบัญญัตินั่นเอง 그렇지만 사람들은 그 말씀을 읽고 그냥 지나가요. แต่คนเราเนี่ยอ่านพระคัมภีร์ก็จริง แต่ก็ผ่านไป 그 성경을 내게 적용을 시키지 않는 ไม่ 거예요. ได้เอาพระคำนี้มาเกี่ยวข้องกับเรา 나 예수 믿어. อ๋อฉันเชื่อพระเยซู 나 교회 อ๋อ 다녀. ฉันไปโบสถ์ 나 예수님 잘 อ๋อ 믿어. ฉันเชื่อพระเยซูดีอยู่ 나 แล้ว 30년 อ๋อ 됐어. ฉันไปเชื่อมา 나 50년 30 ปี 됐어. ฉันเชื่อมา50 ปี 그런 생각을 가지고 그냥 그 성경 말씀은 자기에게 적용시키지 않는 ส่วนใหญ่ 거예요. จะมีความคิดแบบนี้ แล้วก็ไม่ได้เอาพระคำอะไรมาปรับเข้ากับตัวเอง 네, 그러면 하나님께 은혜를 입을 수 없어요. แบบเนี้ยก็จะไม่สามารถได้รับพระคุณจากพระเจ้าได้ 예, 성경은 율법을 다 지키다가 하나만 어겨도 모두 어긴 자라고 있거든요. พระคัมภีร์บอกว่าต่อให้รักษาดูเหมือนจะรักษาทั้งหมด แต่ผิดอยู่ข้อเดียวก็ถือว่าผิดทั้งหมด 여러분, 율법은 613가지가 되는데 ทุกคนครับธรรมบัญญัติมี613ข้อ 이제 하라 하는 게 248가지고요. มีกฎบอกให้จงทำเนี่ยประมาณ248ข้อ 하지 마라 하는 것이 365가지입니다. ส่วนที่บอกว่าอย่าทำเนี่ยคือ365ข้อ 근데 그 중에 한 가지라도 어긴다면 แต่ถ้าหากว่าผิดแม้แต่ข้อเดียวในนั้น 모두 율법을 모두 범한 자가 된다고 했어요. ก็ถือว่าเป็นคนผิดบัญญัติทั้งหมดบอกไว้อย่างนี้ 그것이 성경입니다. นี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์เขียนไว้ 근데 그 성경 말씀을 자기에게 적용을 แต่ 시키지 않는 거죠. ไม่เอาข้อพระคัมภีร์นี้มาดูตัวเองมาปรับดูกับตัวเอง 여러분 우리가 만약 한 가지라도 어겼다면 ถ้าหากว่าเราผิดข้อหนึ่ง 그는 이제 율법으로는 천국을 갈 수 없어요. ถ้าตามธรรมบัญญัติก็คือไม่สามารถไปสวรรค์ด้วยธรรม 그는 บัญญัติได้ 행위로는 복을 받을 수 없습니다. ด้วยการกระทำนี้ไม่สามารถได้รับพรได้ 여러분이 살면서 한 가지라도 어겼다면 ถ้าพวกคุณใช้ชีวิตที่ผ่านมาแล้วเคยผิดบัญญัติสักครั้งหนึ่ง 한 가지라도 어긴 거 맞죠? พวกคุณเคยผิดสักครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ 아니에요. หรือไม่ใช่ 한 가지 어겼죠, 그죠? เคยผิดสักครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ 그러면은 모두 범한 자예요. ถ้าอย่างนั้นก็เท่ากับผิดทั้งหมดแล้วครับ 그러면 이제 행위로 하늘나라 못 갑니다. ถ้าอย่างนั้นหมายความว่าด้วยการกระทำเนี่ยไม่สามารถไปสวรรค์ได้แล้ว 아, 목사님 612가지 다 지키잖아요. อ๋ออาจารย์ผมก็รักษามา612ข้อเกือบหมดแล้วนะ 그래도 안 돼요. ก็ไม่ได้ครับ 그게 성경이에요. นี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์เขียนไว้ 그래서 이제 행위로 안 되기 때문에 ด้วยการกระทำเนี่ยไม่ได้ 예수 그리스도를 믿음으로 의를 얻는 거예요. จึงบอกว่าได้ความชอบธรรมด้วยการเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ 예, 성경이 그렇게 돼 있습니다. พระคัมภีร์บันทึกไว้หมดแล้ว 근데 이제 바리새인은 이제 자기에게 말씀을 적용하지 않아요. ฟาริสีเนี่ยจะไม่ค่อยเอาพระคำมาเกี่ยวข้องกับตัวเอง 그는 하나님의 의를 얻을 수 없습니다. เขาจึงไม่สามารถได้รับความชอบธรรมของพระเจ้า 이제 세리는 하나님 앞에 자기 마음을 비춰본 거예요. ส่วนคนเก็บภาษีได้ส่องจิตใจของตัวเองดูจากพระคำของพระเจ้า 우리는 성경을 통해서 나를 비춰봐야 되는 พวก 거죠. เราจะต้องส่องดูตัวเราเองโดยผ่านพระคัมภีร์ครับ 제가 이제 그 2년 전에 그 케냐에 갔는데 เมื่อ2 ปีที่แล้วผมมีโอกาสได้ไปที่เคนยาครับ 예, 정확하게 말하면 1년 6개월 전입니다. ถ้าพูดได้ชัดก็คือประมาณ1 ปีครึ่งนะครับ 이제 케냐 선교 30주년 기념 행사를 했어요. ตอนนั้นมีงานเหมือนงานครบรอบ30 ปีเปิดโบสถ์เผยแพร่ที่เคนยา 예, 박옥수 목사님께서 이제 그곳에 가서 이제 말씀을 전하시고 อาจารย์พาก็ได้ไปสอนพระคำที่นั่น 예, 저도 이제 함께 이렇게
동행을 ผ 했습니다. มเองจึงมีโอกาสได้เดินทางไปด้วย 그 케냐의 이제 모이 체육관이라는 곳에 이제 사람들이 몇천 명이 모였어요. คนเป็นหลายพันคนมารวมตัวกันที่โรงยิมมอยที่เคนยา 거기 앉아서 30년 전에 케냐 선교의 시작을 저도 한번 생각해 봤어요. มานั่งที่นั่นเนี่ยผมก็นึกถึงช่วงประมาณ30 กว่าปีที่แล้วที่เริ่มต้นที่เคนยา 예, 그때 선교를 시작할 때 참 어려움이 많았는데 ตอนนั้นตอนที่เริ่มต้นแรกๆเนี่ยมีความยากลำบากเยอะ 다른 교단의 이제 등록증을 빌려서 선교사님 두 분이 활동을 했죠. เพราะว่ามิชชันนารี2 คนเข้าไปที่นั่นโดยชื่อขององค์กรคริสเตียนอื่น แล้วก็ยืมชื่อของเขา 왜냐하면 그 등록증이 없으면 이제 불법이기 때문에 추방을 당하는 거예요. เพราะถ้าหากว่าไม่มีใบอนุญาตหรือใบก่อตั้งเนี่ยก็จะถูกขับไล่ออกจากประเทศ เพราะว่าไม่ได้มีใบอนุญาต 그런 상황에서 이제 바옥수 목사님께서 30년 전에 그 케냐를 방문했을 때 เพราะฉะนั้นเมื่อตอนที่30 ปีที่แล้วตอนที่อาจารย์พาร์คไปเยี่ยมเคนยา 그 교단의 대표되는 이제 그 목사님이 우리 박 목사님께 많은 돈을 요구했어요. ตอนนั้นก็มีโอกาสได้เจอกับคนที่เป็นตัวแทนขององค์กรคริสเตียนนั้น แล้วอาจารย์คนนั้นเนี่ยก็ต้องการเงินมากมายกองโตจากอาจารย์พาร์ค 목사님께서는 그 요구를 거절하시고 ตอนนั้นอาจารย์ก็ได้ปฏิเสธข้อเสนอนั้น 오히려 책망을 했죠. แล้วก็ตักเตือนอาจารย์คนนั้น 이 케냐 다 이렇게 신앙 망쳤다. เฮ้ยเนี่ยคุณนะเป็นตัวทำลายชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณในเคนยา 우리는 돈으로 선교하지 않습니다. พวกเราเนี่ยจะไม่มีทางเผยแพร่โดยเงิน 그 상황을 봐서는 그렇게 하면은 이제 고발을 당해서 선교사들이 추방당할 수밖에 ดู 없어요. จากสถานการณ์ตอนนั้นเขาจะต้องโดนเขาแจ้งความเสร็จแล้วมิชชันนารีของเราก็จะต้องถูกไล่ออกจากประเทศ 하나님이 이제 그 믿음으로 시작한 그 우리 교회를 축복하셔서 이제 하나님이 선교사님들이 30년 동안 복음 전하도록 해주신 거예요. แต่พระเจ้าได้ทรงอวยพรกับพวกเราตลอด30 ปีที่ผ่านมาทำให้มิชชันนารีของเราเนี่ยได้เผยแพร่อยู่ที่นั่นและเติบโตขึ้น 이렇게 그 사람들과 타협하지 않고 คือไม่ได้มัวแต่เอาใจมนุษย์ 이제 목사님께서 믿음으로 이렇게 하셨을 때 하나님이 우리들에게 이제 종교 등록증을 정식으로 얻도록 해주신 거예요. เมื่อตอนที่ได้ทำด้วยความเชื่อครับพระเจ้าก็อนุญาตให้พวกเราได้ใบอนุญาตทางศาสนาเนี่ยอย่างเป็นทางการมาด้วย 저는 이제 그 30년 전에 케냐의 그 어떤 간증들을 생각해 봤을 ผม 때 ได้ย้อนกลับไปคิดถึงคำพยานเมื่อ30 ปีที่แล้วที่เคนยาครับ 그 에스더 성경이 생각났어요. แล้วผมก็นึกถึงพระคำเอสเธอร์ 예, 에스더 성경에 보면은 모르드게가 이제 하만에게 절하지 않는 이야기가 ใน 나와요. พระคำเอสเธอร์จะมีเรื่องที่โมเลเดคายไม่ยอมก้มกราบให้กับฮามาน 하만은 아하수에로 왕 다음이거든요. ฮามานเนี่ยเป็นคนถัดจากกษัตริย์อาหาสเวรัสเลย 아하수에로가 이제 127도를 다스렸는데 อาหาสเวรัสเป็นคนครอบครอง127 มณฑล 이제 127도면 어느 정도냐면은 127 มณฑลนี้คือขนาดไหน 그 땅으로 하면은 한 태국의 한 6배 ถ้ามองจากพื้นที่เนี่ยผมคิดว่าผมเดานะครับ น่าจะใหญ่กว่าประเทศไทยมากกว่า 6 เท่าหรือเปล่าไม่แน่ใจ 예, 우리 한국 남한의 30배인가 그러니까 เพราะว่ามันจะประมาณ 30 เท่าของเกาหลีใต้ 어쨌든 이제 인도에서 아프리카 에티오피아까지의 아주 넓은 땅이에요. คือจากอินเดียไปจนถึงแอฟริกาคือเอธิโอเปียคือกว้างใหญ่มากครับ 예, 그 이제 그 넓은 영토를 다스리고 있는데 ก็กำลังครอบครองพื้นที่อันกว้างใหญ่ไพศาล 예, 하여튼 뭐 면적은 제가 좀 기억이 정확하지 않아서แต่อันนี้ 틀릴 ผ 수 มไม่ชัดเจน 있지만 นะครับผม 굉장히 จำไม่ได้ 넓은 지역이었습니다. แต่รู้แค่ว่ามันใหญ่มากๆครับ 그 왕 다음이 하만이었어요. แล้วคนถัดมาจากกษัตริย์เนี่ยคือฮามาน 근데 하만은 이제 하나님을 대적하는 아말렉 แต่ 족속이었어요. ฮามานเนี่ยเป็นคนเผ่าอามาเลกที่ต่อต้านพระเจ้า 권세가 있지만 모르드게는 그 아말렉 족속 대적에게 절하고 싶지 않았어요. มีอำนาจก็จริงแต่โมเลเดคายไม่อยากให้ก้มกราบให้กับคนเผ่าอามาเลกที่ต่อต้านพระเจ้า 하만은 무릎도 꿇지 않고 절하지도 않았어요. ก็เลยไม่ยอมคุกเข่าไม่ยอมกราบไหว้ฮามาน 그러면은 형편을 볼 때는 이제 하만에게 죽임을 당하겠죠. เมื่อมองสถานการณ์คือจะต้องถูกฮามานฆ่าตายครับ
근데 모르드게는 하만에게 무릎을 꿇지 않습니다. แต่ว่าโมเลเดคายก็ไม่ยอมก้มกราบให้กับฮามานเลย 그것 때문에 하만이 모르드게를 미워하고 모르드게의 민족 자체를 다 죽이려고 이제 조서를 만들죠. และเพราะเรื่องนี้ทำให้ฮามานเกลียดคนเผ่าของโมเลเดคายและต้องการที่จะฆ่าล้างคนเผ่าของโมเลเดคายทั้งหมดและเขียนเอกสาร 이제 그런 에스더 성경을 쭉 생각해 볼 때 เมื่อเราลองคิดถึงเรื่องราวในเอสเธอร์ตรงนี้ 30년 전에 박옥수 목사님께서는 정말 그 어떤 형편에 무릎을 꿇고 타협하시는 게 아니라 하나님을 믿는 마음으로 했기 때문에 이 선교를 하나님 복되게 하셨다는 걸 알 수 있었어요. นึกถึงเมื่อประมาณ30 ปีที่แล้วตอนที่อาจารย์เนี่ยได้เริ่มต้นส่งมิชชันนารีแล้วก็ไม่ได้ยอมกับมนุษย์หรือไม่ได้มีการพยายามเอาใจมนุษย์แล้วก็ได้เริ่มต้นคริสตจักรมาแบบนี้แล้วพระเจ้าก็อวยพร 그 성경에 나오는 꼭 모르드게처럼 하만에게 절해야 되는데 절을 하지 않은 거예요. เหมือนกับพระคำเรื่องเอสเธอร์ที่แบบว่าโมเลเดคายจะต้องก้มกราบแต่ไม่ยอมก้มกราบ 그 케냐의 종교 등록증을 빌려준 그 교단 대표에게 잘 보여야 되고 또 그 사람에게 좋게 해야 되는데 그렇게 하지 않은 거예요. เหมือนเราจะต้องพยายามทำตัวดูดีทำให้ดูดีๆแล้วก็ดีกับคนที่ให้ใบอนุญาตจากเคนยาเอาไว้ 그러면 쫓겨나야 되는데 ไม่อย่างนั้นพอเราไม่ได้ทำอย่างนั้นก็ต้องโดนไล่ออก 근데 참 신기한 것은 하나님의 방법으로 우리 선교회를 지키시고 하나님이 등록증을 허락을 하신 거예요. แต่พระเจ้าได้ทรงปกป้องคริสตจักรของเราไว้ด้วยวิธีของพระเจ้าและอนุญาตให้ใบอนุญาตกับคริสตจักรเราด้วย 야, 목사님께서 모르드게처럼 이렇게 신앙생활 하셨구나. อ๋ออาจารย์ได้ใช้ชีวิตเหมือนโมเลเดคายนี่เอง 하만에게 무릎 꿇지 않고 하만에게 절하지 않고 เหมือนเขาที่ไม่ยอมก้มลงให้กับฮามานไม่กราบฮามาน 예, 세상과 타협하지 않고 육신의 그런 욕망과 타협하지 않고 คือไม่ใช่คอยเอาใจกับโลกหรือเอาใจกับมนุษย์หรือกิเลสตัณหาอยู่ตรงนั้น 그 성경을 제가 생각하면서 ผมนึกถึงพระคำตรงนั้นครับ 이제 에스더서를 내가 앞에 두고 이제 내 마음을 이렇게 생각해 봤을 때 เมื่อตอนที่ผมลองคิดถึงพระคำเอสเธอร์แล้วมองมาที่ใจผม 나는 어떤가? ว่าผมล่ะเป็นยังไง 나도 모르드게처럼 이렇게 하만에게 절을 하지 않는 그런 믿음으로 살고 있는가? ผมเองก็กำลังใช้ชีวิตด้วยความเชื่อแบบเดียวกับฮามานที่ไม่ยอมก้มกราบให้กับแบบเดียวกับโมเลเดคายที่ไม่ยอมก้มกราบให้กับฮามานหรือเปล่า 근데 저는 모르드게처럼 하지 않는 거예요. แต่ผมเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเหมือนโมเลเดคาย 어떤 건 하나님을 의지하지만 บางอย่างผมก็พึ่งพาพระเจ้า 어떤 건 하나님을 믿는 것처럼 บางอย่าง 하지만 ผมก็ทำเหมือนเชื่อพระเจ้าก็มี 또 어떤 건 그냥 형편 따라가는 거예요. แต่บางอย่างเราก็ตามสถานการณ์ไป 그러나 케냐에 내가 모이 채권에 앉아서 ตอนที่ผมนั่งที่มอยลงยิมมอยที่เคนยา 에스더서 3장을 생각하면서 แล้วก็คิดถึงพระคำเอสเธอร์บทที่ 야, 나는 모르드게처럼 신앙생활 하지 않고 있구나. 3แล้วรู้สึกว่าเราไม่ได้ใช้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณเหมือนโมเลเดคายเนาะ 나는 하만에게 절을 하고 있고 하만에게 무릎을 꿇고 있는 모습처럼 มันเหมือนกับสภาพที่เราไปคุกเข่าลงต่อหน้าฮามาน 예, 형편에 절하고 또 내 육신의 생각에 절을 하고 타협하고 그런 게 내 마음에 너무 많은 거예요. ผมก็กำลังก้มกราบให้กับสถานการณ์หรือไม่ก็เป็นพวกเรื่องราวที่อยู่รอบๆทุกอย่างเนี่ยก็มีแบบนั้นอยู่เยอะแยะเลย 그래서 이제 한국에 돌아와서 교회 앞에 제가 그런 마음 이야기를 좀 했습니다. หลังจากผมกลับมาที่เกาหลีเนี่ยผมก็เลยเล่าเรื่องจิตใจของผมเรื่องนี้ให้กับต่อหน้าโบสถ์ 예, 신앙생활 하면서 내가 믿음으로 산다고 말하지만 그렇지 않은 게 너무 많습니다. บอกกับพี่น้องว่าผมมีหลายอย่างถึงแม้ผมจะใช้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณแต่ก็มีหลายอย่างที่ไม่เป็นอย่างนั้น 그냥 형편 따라 사는 것도 참 많습니다. หลายครั้งที่ใช้ชีวิตตามสถานการณ์ก็มี 예, 그러면서 하나님 앞에 제 자신이 참 틀린 부분들이 많이 보여졌어요. แล้วผมก็เริ่มเห็นสภาพที่ผิดของผมต่อหน้าพระเจ้าหลายๆอย่าง 저는 바리새인처럼 이렇게 성경을 읽으면서 나 좋은 사람이야, 나 믿음 좋은 사람이야, 늘 이렇게 하고 싶은 거예요. ผมเนี่ยก็อยากจะเป็นเหมือนฟาริสีครับเมื่อตอนที่อ่านพระคัมภีร์เราเป็นคนที่มีความเชื่อนะเราเป็นคนดีแบบนี้นะอยากพูดอย่างนั้นอยากเป็นอย่างนั้น 근데 그런 사람들은 하나님의 의를 얻을 수 없는 แต่ 거예요. คนเหล่านี้ไม่สามารถได้รับความชอบธรรมของพระ 오늘 เจ้า 여기 ได้ 계시는 우리 형제 자매들 또 뭐 이렇게 새로 오신 분들 계실 อย่าง 텐데 พี่น้องสมาชิกที่นั่งกันอยู่ตรงนี้ในวันนี้ หรือจะเป็นคนที่มาใหม่ๆอยู่ตรงนี้ 여러분 우리가 성경을 대할 때 ตอนที่พวกเราอ่านพระคัมภีร์ 성경이 내 마음을 보여주는 대로 내가 이렇게 이끌림을 받아야 พวกเราจะต้องได้รับการจงนำไปตามที่พระคัมภีร์คอยชี้ให้บอก
พวกเราได้เห็น 하나님이 내게 주시려고 하는 복을 받을 수 있는 거예요. เราถึงจะได้รับพรที่พระเจ้าอยากจะให้กับเรา 근데 사탄은 그걸 못하게 하려고 แต่มารซาตานพยายามไม่ให้มันเป็นอย่างนั้น 우리 마음을 다 이렇게 덮어버리게 하는 จึง 거예요. ได้ปกคลุมใจเราเอาไว้ 그 성경을 읽어도 이 성경이 나를 찌르지 않는 เพ 거예요. ราะฉะนั้นถึงแม้เราจะอ่านพระคัมภีร์นี้ก็ไม่มาจิ้มไม่มาทิ่มเรา 그 성경은 눈으로 읽고 เราก็แค่อ่านพระคัมภีร์ด้วยตาผ่าน 마음은 덮어버렸기 때문에 แล้วก็ปิดจิตใจเอาไว้ 늘 나는 믿음 좋은 사람인 เรา 거예요. ก็เลยทำเหมือนเราเป็นคนที่มีความเชื่อดีเสมอ 사실은 지금 내가 예수님 안 믿고 있는데 แต่ที่จริงแล้วตอนนี้เรากำลังไม่เชื่อพระเยซูอยู่ก็มี 지금 내가 모르드게처럼 신앙하고 있지 않은데 เราไม่ได้ใช้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณเหมือนโมรเดคายอยู่ตอนนี้ 육신의 생각도 따라가고 เราติดตามความคิดเนื้อหนังด้วย 형편도 ติดตามสถาน 따라가고 การณ์ด้วย 또 형편 안 좋으면 좀 이렇게 뒤로 물러가기도 하고 ถ้าสถานการณ์ไม่ดีเราก็ถอยออกมาด้วย 실제는 그러고 ใน 있는데 ความเป็นจริงเราเป็นอย่างนั้นกันอยู่ 난 예수 믿어 แต่ก็คิดว่าอ๋อฉันเชื่อพระเย 난 ซู 하나님 잘 อ๋อ 믿어 ฉันเชื่อพระเจ้าดีแล้ว 그냥 그런 생각을 가지고 자기 마음을 덮어버리는 거예요. ก็จะมีความคิดแบบนี้แล้วปกคลุมใจตัวเองอย่างนั้น 그런 사람 속에는 하나님 말씀이 역사할 수 없습니다. สำหรับคนแบบนั้นพระเจ้าก็จะไม่สามารถทำงานได้ครับ 예, 저는 이제 그 에스더 성경을 통해서 하나님이 참 내 자신이 모르드게하고 참 다르게 사는 사람이라는 걸 말씀하셨고 โดยผ่านทางพระคำเอสเตอร์พระเจ้าได้บอกกับผมว่าผมเป็นคนที่ใช้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณแตกต่างจากโมรเดคายอยู่ 그러면서 이제 다시 하나님이 어떤 말씀을 주셨냐면 แล้วหลังจากนั้นพระเจ้าก็ได้ให้พระคำเรื่องนี้กับผม 그 모르드게나 에스더가 하나님과 마음을 이렇게 합하고 함께 했을 때 하나님이 일을 하시는 거예요. นั่นก็คือเมื่อโมรเดคายกับเอสเตอร์เนี่ยได้ร่วมจิตใจกับพระเจ้าพระเจ้าทรงทำงาน 여러분 에스더 1장부터 10장까지 읽어보면 เมื่อเราอ่านในเอสเตอร์บทที่ 4 ตั้งแต่ข้อที่1ถึง 예, 그건 이제 사람으로 되는 게 아니었습니다. 10อันเนี้ยไม่สามารถทำด้วยมนุษย์ได้แน่นอน 대적자 하만이 그 이스라엘 유대 민족을 다 죽이려고 조서를 이제 왕에게 인장반 인을 쳐서 조서를 내렸어요. ฮามานได้คิดวางแผนที่จะประหารคนประชาชนยิวทั้งหมดครับจึงได้เขียนเอกสารกฤษฎีกาขึ้นมา 예, 12월 13일 날 유대인들을 다 죽이라는 조서였어요. เป็นเอกสารกฤษฎีกาบอกว่าวันที่ 13 เดือน 12 เนี่ยก็ฆ่าคนยิวได้หมดเลย 그 조서는 왕이 이제 왕의 인장반지로 이미 인을 친 거예요. และกฤษฎีกานั้นมีตาประทับของกษัตริย์ไว้เรียบร้อยแล้ว 그건 취소할 수 없어요. ไม่สามารถยกเลิกได้ 왕의 인장반 인친 조서는 누구도 취소할 수 없습니다. คือตาประทับของกษัตริย์เนี่ยไม่มีใครสามารถไปยุ่งหรือว่าไปยกเลิกได้เลยครับ 그건 왕도 취소할 수 없어요. ซึ่งแม้กระทั่งกษัตริย์เองก็ไม่สามารถไปลบหรือไปยกเลิกได้ 그게 그 나라의 법이에요. นั่นคือกฎเกณฑ์ของประเทศครับ 그러면 어떻게 해야 되냐면 이제 다시 새로운 조서가 나와야 되는 거예요. ถ้าอย่างนั้นจะต้องทำยังไงก็จะต้องมีกฤษฎีกาฉบับใหม่มา 그 조서를 찢는다고 되는 게 아니에요. ไม่ใช่ฉีกกฤษฎีกาฉบับนั้นแล้วจบ 그 새로운 조서, 그 조서를 왕이 다시 도장을 찍어줘야 하는 거예요. จะต้องมีกฤษฎีกาฉบับใหม่แล้วก็ต้องมีตาประทับของกษัตริย์อีก 예, 하만이 유대인을 다 멸망시키려고 했지만 ฮามานคิดที่จะฆ่าคนยิวทั้งหมดครับ 하나님이 역사에서 แต่พระเจ้าทรงทำงาน 예, 모르드게가 또 에스더가 하나님의 마음과 마음을 같이 했을 때 하나님 역사에서 이제 새로운 조서를 내게 했단 말이죠. เมื่อเอสเธอร์และโมเดคายได้ร่วมจิตใจกันมีจิตใจเดียวกันกับพระเจ้าและพระเจ้าก็ได้ทำงานไว้ 에스더 성경이 우리에게 주시는 그 교훈 중에 하나가 ในพระคำเอสเธอร์เราจะเห็นข้อคิดได้อย่างหนึ่งตรงนี้ครับ 하나님과 마음을 같이 하고 함께 합할 때 하나님 일을 하신다라는 거예요. คือเมื่อตอนที่เรามีใจร่วมกับพระเจ้าเป็นหนึ่งเดียวกันพระเจ้าเป็นผู้ทำงาน 인간적인 권세는 하만이 가지고 있었고 ถ้ามองจากมุมมองมนุษย์คือฮามานเป็นคนมีอำนาจ 모르드게는 아무런 권세가 ส่วน 없어요. โมเดคายไม่มีอำนาจใด 그는 하만하고 싸움의 대상이 아닌 ๆ 거예요. เขาไม่ใช่คนที่จะมาสู้กับฮามานได้เลยครับ 그렇지만 모르드게는 하나님과 마음을 같이 했어요. แต่ว่าพระเจ้าโมเดคายได้ร่วมจิตใจกับพระเจ้า 하만은 모르드게를 죽이려고 했고 ส่วนฮามานพยายามจะคิดฆ่าโมเดคาย 모르드게를 죽이려고 장대까지 준비했어요. แล้วก็ได้เตรียมตะแลงแกงไว้เพื่อที่จะประหารโมเดคายที่นั่นด้วย 근데 하나님이 역사하셔서 แต่พอพระเจ้าทำงาน 그 모르드게가 왕을 살려주려고 했던 그 사건이 드러나지고 ก็ทำให้เหตุการณ์ที่โมเดคายที่
โมเดคายนั้นพยายามที่จะปกป้องกษัตริย์เอาไว้โดยมีคนพยายามลอบสังหารก็ปรากฏขึ้น 여러분 에스더 성경을 막 읽어보면은 그런 그 하나하나 이야기들이 너무 신기한 거예요. คือพอเราอ่านพระคัมภีร์เอสเธอร์ดูแต่ละเรื่องผ่านไปมันดูน่าอัศจรรย์มาก 에스더가 왕에게 이제 나가는 거나 แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เอสเธอร์ออกไปหากษัตริย์ 예, 또 왕이 잠이 오지 않아서 역대일기를 가져다 읽히게 한 거. หรือไม่ว่าจะเป็นตอนที่กษัตริย์นอนไม่หลับแล้วให้ไปเอาหนังสือพงศาวดารออกมาอ่าน 왕이 잠이 오지 않으면은 왕이 음악을 들을 수도 있고 왕이 산책을 할 수도 있고 왕이 아니면 뭐 간식을 먹을 수도 있어요. ถ้ากษัตริย์นอนไม่หลับจริงๆแล้วจะไปฟังเพลงก็ได้หรือจะไปเดินเล่นก็ได้หรือเอาอาหารว่างมากินก็ได้ 근데 왕은 역대 일기를 가져와라 이렇게 신하에게 แต่ 명령을 กษัตริย์เนี่ยอยู่ดีๆก็สั่งให้เอาหนังสือพงศาวดารออกมา 그 역대 일기가 그냥 한 권만 있는 게 แล้ว 아니잖아요. พงศาวดารมันก็ไม่ได้มีแค่ฉบับเดียวใช่ไหมครับ 많은 책이 있을 건데 มันก็มีหลายฉบับเยอะแยะมากมายเรียง 그 กันอยู่ 많은 기록 중에 이제 한 권을 가지고 와서 ก็ไปคัดเอามาเล่มหนึ่งจากบันทึกมากมายตรงนั้น 그걸 뭐 밤새도록 읽을 수는 없으니까 แล้วจะอ่านทั้งคืนก็คงไม่ได้ 예, 어떤 한 부분을 ก็ 폈겠죠. แค่อาจจะเอาหนังสือเล่มนั้นมาแล้วเปิดมั่วๆตรงจุดหนึ่ง 그거를 이제 읽는데 แล้วก็อ่านตรงนั้นไป 그 어떤 사람들이 왕을 죽이려고 했어요. แล้วก็พูดเรื่องเกี่ยวกับกลุ่มคนหนึ่งที่พยายามจะฆ่ากษัตริย์ 근데 모르드게가 그걸 알고 그 왕을 죽이려고 하는 그 두 사람을 이제 고발하고 그 사람들 체포했죠. แต่โมเดคายรู้เรื่องนี้ก็เลยไปฟ้องเสร็จแล้วก็จะตามล่าจับคนที่คิดจะสังหาร 예, 왕의 생명을 모르드게가 이게 살려준 거예요. หมายความว่าโมเดคายเป็นคนช่วยชีวิตของกษัตริย์ 왕은 그걸 모르고 있는 거예요. แต่โมเดคายกลับไม่รู้เรื่องนี้ 그런 사건이 역대일기에 기록되어 있는데 เรื่องเหตุการณ์พวกนี้เขียนอยู่ในหนังสือพงศาวดาร 왕이 그날 그걸 들으면서 이제 알게 된 วัน 거예요. นั้นกษัตริย์นั่งฟังเรื่องนี้จึงได้รู้ 야, 모르드게가 나를 살려줬구나. อ๋อคนชื่อโมเดคายช่วยชีวิตเราเหรอเนี่ย 모르드게가 나의 생명의 은인이구나. เฮ้ยโมเดคายเป็นคนที่เป็นมีบุญคุณต่อชีวิต 이제 왕의 마음에 모르드게가 정말 자기에게 그 생명을 살게 준 사람으로 막 하나님이 그를 드러내시는 거예요. พระเจ้าก็ทำให้ความสิ่งที่โมเดคายได้ช่วยชีวิตกษัตริย์ไว้ปรากฏขึ้นมา 여러분 이렇게 뭐 그 에스더 성경 뭐 다 얘기할 수 없지만 하나하나 하나님이 계속 일을 하는 거예요. ผมคงพูดเรื่องเอสเธอร์ตรงนี้ทั้งหมดไม่ได้แต่ก็จะเห็นว่าพระเจ้าทำงานทีละอย่างเรื่อยๆครับ 사람들이 이제 사단에게 속은 것이 뭐냐면 สิ่งหนึ่งที่คนเราถูกมาสตาร์หลอกก็คือ 그래서 내가 착해야 천국 가 이렇게 생각하는 사람이 คน 있어요. มักจะคิดว่าเอ้ยเราต้องเป็นคนดีถึงจะไปสวรรค์ได้จะคิดแบบนี้ 그거 아니고 แต่ไม่ใช่นะครับ 아 내가 좀 인간적으로 뭘 좀 재능이 있어야 신앙생활 잘해 또 이렇게도 생각해요. บางคน 구원받고 나서. เนี่ยตอนได้รับการชำระบาปแล้วก็คิดอย่างนี้ด้วยว่าเอ้ยถ้าหากว่าเอ้ยเราจะต้องมีความเชื่อแบบนี้หรือต้องใช้ชีวิตแบบนี้สิถึงจะใช้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณดีก็คิดอย่างนี้ด้วย 그렇지 않습니다. ไม่ใช่แบบนั้น 하나님과 마음을 합할 때 천국 가는 거예요. เราจะเข้าไปในสวรรค์ก็ต่อเมื่อเรามีใจเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า 아 예수님이 십자가에 내 죄를 다 씻었구나. อ๋อพระเยซูได้ลบล้างความบาปของฉันบนไม้กางเขนทั้งหมดแล้ว 예수님 내 죄를 다 사했네. อ๋อพระเยซูได้ล้างความบาปฉันหมดแล้วนี่ 그 십자가의 은혜를 받아들였을 때 하나님과 마음을 합하는 건데 ตอนที่ได้รับพระคุณนั้นจากไม้กางเขนคือการร่วมจิตใจกับพระเจ้า 나는 더럽고 추하고 악해도 ถึงแม้เราจะเป็นคนที่โสกปรกแล้วก็น่าเกลียดชั่วร้าย 예, 예수 그리스도를 내가 마음에 받아들일 แต่ 때 เมื่อตอนที่เราได้รับจิตใจของพระเยซูคริสต์ 예, เข้ามาในใจ 하나님과 마음을 우리가 하나로 합할 때 ตอนที่เราร่วมจิตใจกับพระเจ้า 예수님이 다 이루었다고 말씀을 받아들였을 때 ตอนที่เราได้รับพระคำที่บอกว่าได้ทรงสำเร็จแล้ว 예, 하나님이 역사하시는 ตอน 거예요. นั้นพระเจ้าทำงาน 그래서 우리 하늘나라를 가는 겁니다. แล้วเราจึงเข้าไปในแผ่นดินสวรรค์ 죄 사함을 받고 나서도 똑같습니다. หลังจากเราได้รับการชำระบาปก็เช่นกันครับ 예, 내가 부족하고 내가 연약한 게 많아도 เรามีสิ่งที่เราบกพร่องและอ่อนแอมากมาย 나는 여전히 허물이 많아도 เราก็ยังคงมีข้อเสียเยอะ 난 แยะ 여전히 능력이 없어도 เรายังคงเป็นคนที่ไม่มีกำลัง 중요한 건 하나님이 일을 하시는 건데 แต่ที่สำคัญคือพระเจ้าทรงทำงาน 예, 모르드게에게 에스더에게 하나님 일해 준 것처럼 เหมือนที่พระเจ้าได้ทรงทำงานให้กับโมรเดคายและเอสเธอร์ 내 삶 속에 하나님 일을 해주시는 건데 พระเจ้าก็คอยทำงานในชีวิตของผม 하나님 언제 พ 일하시느냐면 ระเจ้าทำงานตอนไหน 인간적으로 힘이 있어야 되는 게 아니고 ไม่ใช่ตอนที่ต้องมีพลังในมนุษย์ 예, 하나님 앞에 인간의 힘은 아무것도 아니에요. จริงๆแล้วพลังของมนุษย์นั้นเล็กน้อยมากๆต่อหน้าพระ 예, เจ้า 잘나도 아무것도 아니고 ต่อให้เป็นคนดีมากๆก็ไม่มี
อะไร 부족해도 그것도 아무것도 아니고 ต่อให้เป็นคนบกพร่องมากๆก็ไม่ได้มีอะไร 하나님 일을 해주시면 되는데 จำเป็นที่จะต้องเป็นพระเจ้าเท่านั้นที่ต้องทำงาน 하나님과 마음을 같이 할 때 하나님 일을 하시는 거예요. แต่ตอนที่เราเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าพระเจ้าถึงจะทำงาน 그것이 믿음이에요. นั่นก็คือความเชื่อ 말씀을 받아들이는 거. รับพระคำเข้ามา 아, 내가 하나님과 마음 같이 하면 하나님 일하시겠네. อ๋อตอนที่เราร่วมใจกับพระเจ้าพระเจ้าจะทำงาน 부족해도 되고 연약해도 อ๋อเราจะบ 되는구나. กพร่องหรืออ่อนแอก็ไม่เป็นไร 그러면서 하나님 앞에 소망을 갖게 하시는 거예요. ทำให้เรามีความหวังต่อพระ 이 เจ้า 에스더 성경이 그런 소망을 주시는 ซึ่ง 거예요. พระคำเอสเตอร์นี้ก็จะคอยให้ความหวังแบบ 여러분 นี้ 우리는 능력이 없어도 됩니다. พวกเราไม่มีความสามารถก็ไม่เป็นไร 나는 부족해도 พวก 됩니다. เราจะบกพร่องก็ไม่เป็นไร 예, 나는 정말 너무너무 연약해도 문제 안 됩니다. เราจะเป็นคนที่อ่อนแอมากๆเลยก็ไม่ใช่ปัญหา 왜냐하면 예수님이 계시기 때문이고 เพราะว่ามีพระเยซู 예수 우리 죄를 십자가에 다 사했기 เพราะพระเย 때문이고 ซูได้ลบล้างความบาปของเราทั้งหมดจากไม้ 그 예수의 능력이 우리와 함께 있기 때문입니다. และเนื่องจากฤทธิ์เดชของพระเยซูนั้นก็อยู่กับเรา 자 ด้ 이제 วย 우리는 말씀을 통해서 우리 마음을 이렇게 연결해서 보여주는 거예요. 말씀이 พระคำเนี่ยคอยสะท้อนให้เห็นจิตใจของพวกเราเรื่อยๆครับ 아 나 성경 믿어. อ๋อฉันก็เชื่อพระคำแล้ว 나 하나님 อ๋อ 믿어. ฉันเชื่อพระเจ้าอยู่ 네, แล้ว 하나님 믿죠. ใช่ครับคุณก็อาจจะเชื่อ 근데 성경 แต่ว่า 읽어보면 เราอ่านดูในพระคัมภีร์ 야, 내가 또 하나님 안 믿네. เอ๊ะฉันไม่เชื่อพระเจ้า 아, อยู่ 내가 이 ส่วนนี้ 성경 약속 안 믿고 เฮ้ยเรา 있구나. ไม่เชื่อพระคำหรือพระสัญญาตรงนี้นี่ 하나님 นะ 내가 성경의 약속을 안 믿었습니다. โอ้พระเจ้าผมไม่ได้เชื่อพระสัญญาของพ 제가 ระ 이 คำตรงนี้ 말씀을 다시 받아들이겠습니다. ผมอยากจะรับพระคำนี้ครับ 그래서 하나님과 마음을 이렇게 합하는 거예요. แล้วเป็นการร่วมจิตใจกับพระเจ้านั่นเอง 여러분 이제 아까 바이올린 연주를 했잖아요. เมื่อสักครู่มีคนมาเล่นไวโอลินใช่ไหมครับ 예, 이제 그거는 이게 줄로 돼 있기 때문에 สายเนี่ยมันจะเป็นเส้นมันเป็นเส้นๆนะครับ 그 줄은 온도에 따라서 이게 다 길이가 달라져요. แล้วพวกสายพวกนี้เนี่ยความยาวมันจะแตกต่างออกไปแล้วแต่อุณหภูมิอากาศด้วย 우리 눈을 볼 때는 똑같은 바이올린이지만 ในสายตาเรามองว่าอ๋อก็ไวโอลินเหมือนกันหมด 그래서 이제 줄이 늘어나고 막 그러니까 แต่ว่าสายเนี่ยมันจะยืดแล้วก็หดด้วยได้ด้วย 그 연주할 때 항상 그 기본음에다가 그 소리를 맞춰야 돼요. ทุกครั้งก่อนที่จะเล่นเนี่ยเขาก็จะมีการปรับสายให้เข้ากับอากาศอุณหภูมิห้องนั้น 여러분 우리 마음도 그런 ๆ 거예요. เช่นเดียวกันกับจิตใจของพวกเรา 마음이 늘 여러분 똑같습니까? จิตใจของเราเหมือนคงที่ตลอดเวลาหรือเปล่าครับ 늘 똑같아요? คงที่ตลอดหรอครับ 다르죠. ไม่ครับแตกต่าง 아침에는 감사했는데 ตอนเช้าก็โอ้ยขอบคุณ 저녁에는 하나도 안 감사한 거예요. ตอนเย็นมาก็โอ้ยไม่มีอะไรกันนะขอบคุณยังสักอย่าง 뭐 아침에는 너무 행복했는데 ตอนเช้าตื่นขึ้นมามีความสุขมา 저녁에 갑자기 모든 게 พอ 짜증스러워. ถึงกลางคืนก็โอ้ยหงุดหงิดไปหมดทุกอย่าง 예, 사람의 마음은 이렇게 변하는 거예요. จิตใจของคนเราเนี่ยมันเปลี่ยนไปตลอดครับ 근데 여러분 중요한 것은 แต่ที่สำคัญก็คือ 성경은 변하지 않습니다. พระคำไม่เปลี่ยน 성경에다 마음을 우리가 조율하는 거예요. เราก็เลยต้องจูนใจเราเข้าหาพระคำนั่น 아, เอง 성경이 이렇게 돼 있구나. โอ้พระคำบอกอย่างนี้นี่นะ 내가 하나님 안 เฮ้ย 믿었네. อ๋อเราไม่ได้เชื่อพระเจ้าอยู่นี่นะ 야, 행위로 의롭게 될 수 없다 했는데 โอ้ก็พระคำบอกว่าไม่สามารถเป็นคนชอบทำด้วยการประพฤ 내가 ติได้ 행위로 의로워지려고 เฮ้ย 했네. แต่เราพยายามจะชอบทำด้วยการประพฤติอยู่นี่ 하나님 นะ 내가 이 말씀 안 믿었습니다. โอ้พระเจ้าผมไม่ได้เชื่อพระคำนี้ครับ 이제 이래 되면은 은혜 입을 수 있는 ถ้าเป็น 거예요. แบบนี้ก็จะรับพระคุณได้ 자, 성경 하나 찾아볼게요. เราจะลองเปิดพระคำดูนิดนึง 데살로니가 전서 5장 ในหนึ่งเทสโลนิกาบทที่5ครับ 16절입니다. ข้อที่16นะครับ 데살로니가 전서 5장 16절입니다. 항상 기뻐하라. หนึ่งเทสโลนิกาบทที่5ข้อที่16จงชื่นบานอยู่เสมอ 자, 여러분 하나 묻겠습니다. ทุกท่านครับผมขอถามอย่างหนึ่ง 항상 기뻐하십니까? ทุกท่านชื่นบานอยู่เสมอไหมครับ 넘어져도 아 기뻐. 막 พวก 이런 คุณเดินไปแล้วก็ล้มแล้วก็ดีใจ 차 몰고 가다가 쿵 ขับร 박았어요. ถไปอยู่ชนปึ้ง 접촉 사고 났어요. ชนกับรถคันอื่น 야 기뻐. โอ้ 항상, ยินดียินดียินดี 항상 기뻐하세요? ยินดีอยู่เสมอชื่นบานเสมอไหมครับ 근데 말씀에 항상 기뻐하라고 แต่ 돼 พระ 있어요. คัมภีร์บอกชื่นบานอยู่เสมอ 왜 기뻐하지 않죠? แล้วทำ 항상 ไมคุณไม่ 기뻐하지. ชื่นบานเสมอล่ะครับ 그 말씀하고 틀린 거잖아요. อ้าวแตกต่างจากพระคำนี่ครับ
그죠? 틀렸죠? ใช่หรือเปล่าครับแตกต่างใช่ไหมครับผิดใช่ไหมครับ 항상 기뻐하지 않아요. ไม่ได้ชื่นบานเสมออยู่นี่ครับ 기쁜 일 있을 때 기뻐하고 เราชื่นบานตอนที่มีเรื่องให้ชื่นบาน 슬픈 일 있으면 슬퍼하고 ตอนที่มีเรื่องให้เศร้าเราก็เศร้า 우리는 그렇게 살 때가 많아요. เนี่ยครับคือพวกเราที่ใช้ชีวิตกันแบบนี้อยู่ทุกวัน 제 말 맞죠? อันนี้ถูกไหมครับที่ผมพูด 예. 그럼 그 말씀 믿는 거예요, 안 믿는 แสด 거예요? งว่าพวกคุณเชื่อพระคำกันอยู่หรือเปล่าครับ 안 믿는 거예요. ใช่ครับไม่เชื่ออยู่ครับ 근데 우리 자꾸 믿는다고 แต่พวก 생각해요. เราชอบคิดว่าเอ้ยฉันเชื่อแล้ว 아, 난 말씀 믿어. เอ้ยฉันเชื่อพระค 아, 저거 아는 ำ 얘기야. อ๋ออันนี้เรื่องที่เราเคย 이것도 ฟังแล้ว 아는 얘기고. อ๋อเรื่องนี้เรารู้ 아, 오늘 들을 거 없네. อ๋อวันนี้ไม่มีอะไรน่าฟังเลย 이렇게 우리는 생각하지만 เราอาจจะคิดแบบนั้น 그렇지 않아요. แต่ไม่ครับ 자, 그다음 쉬지 말고 기도하라. แล้วก็เขียนถัดมาว่าจงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ 여러분 안 쉬고 계속 기도만 합니까? พวกคุณอธิษฐานเสมอหรือเปล่าครับ แบบไม่หยุดไม่พักเลยหรือเปล่าครับ TV 켜놓고도 기도합니까? 하나님. เรานั่งดูทีวีไปก็อธิษฐานไปไม่หยุดเลยอย่างนี้เหรอครับ 안 그러잖아요. ไม่นี่ครับ 성경에 쉬지 말고 기도하라 돼 있잖아요. ในพระคัมภีร์บอกว่าให้อธิษฐานอยู่เสมออย่าได้พักผ่อนครับ 우리는 말씀하고 다르게 사는 เอ้า 거예요. ก็เราใช้ชีวิตต่างจากพระคำนี่นะ 말씀하고 다른 마음 갖고 사는 เรามี 거예요. ใจต่างจากพระคำนี่นะ 그다음에 범사에 감사하라. แล้วก็มีบอกต่อมาว่าให้จงขอบคุณพระคุณทุกกรณี 여러분 범사에 감사합니까? เราขอบคุณทุกกรณีไหมครับ 아, 뭐든지 아이고 감사해요. โอ้ทุกอย่างก็ขอบคุณ โอ้ยขอบคุณไปหมด โอ้ขอบคุณ 성경이 돼 있는데 แต่พระคัมภีร์เขียนไว้อย่างนี้ 그렇지 못한 แต่ 거예요. พวกเรากลับไม่เป็นอย่างนั้น 어떤 때는 감사하고 บางครั้งก็ขอบคุณ 어떤 때는 감사하지 못하고 บางครั้งก็ขอบคุณไม่ได้ 그게 우리 마음이잖아요. นี่คือใจของพวกเรา 맞죠? ใช่หรือเปล่าครับ 야, 내가 이 말씀을 믿지 않네. เฮ้ยเราไม่เชื่อพระคำนี้อยู่นี่ 내가 이 말씀 의지하지 เฮ้ย 않네. เราไม่ได้พึ่งพาพระคำอยู่นี่ 내가 하나님 앞에 여전히 내 생각을 따라 사네. อ๋อตอนนี้เราก็ยังใช้ชีวิตตามความคิดฉันอยู่นี่นะ 그럼 이제 제가 다시 설명을 해볼게요. ผมลองอธิบายใหม่นะครับ 여러분 항상 기뻐하라는 말씀은 ทุกท่านครับพระคำที่บอกว่าจงชื่นบานอยู่เสมอ 항상 기뻐할 수 있도록 내가 너를 인도해 줄게. มันแปลว่า ฉันจะนำเธอให้เธอชื่นบานอยู่เสมอได้ 네가 항상 기뻐할 수 있도록 내가 너에게 일을 할게. ฉันจะทำงานให้เธอสามารถชื่นบานอยู่ตลอดได้ 지금은 기뻐할 수 없는 일처럼 보여도 이것도 기쁨으로 내가 다 만들어 แม้ 줄게. ตอนนี้จะดูเป็นเรื่องที่ไม่สามารถชื่นบานได้ แต่ฉันจะทำให้มันเป็นเรื่องน่าชื่นบาน 여러분 이 말씀은 하나님의 마음을 담고 ที่จริ 있어요. งพระคำนี้กำลังสื่อถึงจิตใจของพระเจ้า 그래서 항상 기뻐하라. 내가 널 항상 기뻐할 수 있도록 내가 만들어 줄게. ที่บอกว่าจงชื่นบานอยู่เสมอหมายความว่าพระเจ้ามีใจ อยากให้เราชื่นบานอยู่ตลอด ฉันจะทำให้เธอเป็นอย่างนั้น 다 기뻐할 수 있도록 만들어 놨어. ฉันได้ทำให้เธอสามารถชื่นบานได้ทั้งหมดทุกเรื่องแล้ว 범사에 감사하도록 만들어 놨어. ฉันทำไว้ให้เธอสามารถขอบพระคุณในทุกกรณีแล้ 지금은 ว 어려워 보이지만 이것도 너에게 다 복이 되게 해놨어. แม้ตอนนี้จะดูยากลำบากแต่ฉันทำไว้ให้มันเป็นพรสำหรับเธอหมดแล้ว 네가 쉬지 않고 기도할 수도 내가 네 마음을 이끌어 줄게. ฉันจะนำจิตใจของเธอให้เธอสามารถที่จะอธิษฐานโดยไม่หยุดไม่พักได้ 우리가 이걸 이루어야 되는 것이 아니라 하나님이 우리를 향하여 이렇게 인도하고 계신다는 하나님의 마음이죠. มันไม่ใช่เราจะต้องพยายามไม่เป็นอย่างนั้นแต่นี่คือจิตใจของพระเจ้าว่าพระเจ้าอยากให้เธอเป็นแบบนี้ 지금은 어려움이 있지만 ใช่ตอนนี้เธออาจจะลำบาก 하나님 어려움을 기쁨으로 만들어 주겠구나. แต่พระเจ้าจะเปลี่ยนความยากลำบากนี้ให้เป็นความยินดี 지금은 좀 어렵지만 แม้ตอนนี้จะยากลำบาก 하나님 이걸 감사할 수 있는 조건으로 다 만들어 주겠다는 얘기네. แต่มันหมายความว่าพระเจ้าจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันกลับกลายเป็นเรื่องน่าขอบคุณได้นี่เอง 여러분 주님은 여러분의 생애 속에 모든 걸 감사로 만들어 주기로 결정하신 거예요. พระองค์ตัดสินใจจะทำให้ทุกอย่างในชีวิตเราสามารถกลายเป็นความขอบคุณได้นั่นเอง 아멘. อาเมนไหมครับ 예, 하나님은 우리에게 기쁨으로 감사로 모든 걸 내가 만들어 줄게. พระเจ้ากำลังบอกว่าฉันจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยกลายเป็นความชื่นบานกลายเป็นความขอบคุณ 그 마음을 생각해 보니까 เมื่อคิดถึงใจของพระเจ้านะ 아 진짜 기뻐지는 거예요. จึงทำให้รู้สึกผมเองก็ชื่นบานไปด้วย 그럼 감사할 수 있겠죠. โอ้ถ้าอย่างนั้นก็ขอบคุณได้ใช่หรือเปล่าครับ 지금은 어렵지만 อ๋อแม้ตอนนี้จะยากลำบาก 지금은 슬프지만 อ๋อแม้ตอนนี้มันดู 하나님 น่า 이걸 เศร้า 감사로 바꿔주겠다는 แต่พระ 얘기예요. เจ้าบอกว่าจะให้เราได้ขอบคุณ 하나님 นี่นะ 거짓말하지 않는 อ๋อพระเจ้าเป็น 분이니까 คนที่ไม่โกหกนี่ 하나님 นะ 그냥 농담으로 하는 얘기 พระเจ้าไม่เคย 아니니까 พูดโจ๊กพูดเล่นๆนี่นะ 항상 기뻐할 수 있도록 해놓고 기뻐하러 가시는 อ๋อ 거예요. พระเจ้าเนี่ยทำไว้ให้สามารถดีใจชื่นบานเสมอได้
แล้วก็ให้เราชื่นบาน 그 정말 감사한 거예요. โอ้มันน่าขอบคุณ 야, มาก 내 눈에 볼 때 지금 슬픔이고 어려움이지만 แม้ในสายตาของเราอาจจะมองว่ามันเป็นความยากลำบากมันเป็นความเศร้าก็จริง 하나님이 이 일도 감사할 수 있는 모든 걸로 바꾸시는 แต่ 거예요. พระเจ้าทรงเปลี่ยนสิ่งนี้ให้กลายเป็นสิ่งที่น่าขอบคุณได้ทั้งหมด 야, 감사하다. โอ้ขอบคุณ 이 말씀이 마음에 참 담겨지니까 감사한 거예요. เมื่อพระคำนี้เข้ามาในใจเนี่ยมันก็รู้สึกขอบคุณมากๆครับ 저는 오늘 요한계시록 2장을 읽었어요. วันนี้ผมได้อ่านวิวรณ์บทที่สองค 아, รับ 이거 다 하면은 아침밥도 못 먹으니까 ถ้าผมพูดหมดนี่เลยคงไม่ได้กินข้าวเช้านะ 참 ครับ 할 얘기는 많고 มีเรื่องอยากพูดอีกเยอะเลยนะครับ 시간은 별로 없고 แต่เวลาก็ไม่ได้มีเยอะนะครับ 여기 서머나 교회가 나옵니다. ในนี้มีเรื่องคริสตจักรซัมเมอร์นา 지금의 터키에 있는 지역에 ซึ่ง 서머나. เป็นที่อยู่ตอนตุรกีตอนนี้ 이제 소아시아 터키 그 지역에 7교회에 이제 편지를 보낸 이야기예요. คือมันเป็นเรื่องที่ได้ส่งจดหมายไปถึงคริสตจักรทั้ง 7 ที่อยู่ในเอเชียในตรงประตูเอเชียก็คือตุรกีในตอนนี้ 예, 그 중에 이제 서머나 교회에 편지를 보냈어요. ซึ่งตอนนั้นเนี่ยได้เขียนจดหมายไปถึงคริสตจักรที่ชื่อว่าสเมอร์นา 근데 이 서머나 지역은 이제 굉장히 핍박이 심했어요. แล้วคริสตจักรสเมอร์นาตอนนั้นเนี่ยถูกข่มเหงหนักมาก 로마 황제를 주님이라고 해야만 시민권을 줬어요. เขาจะต้องบอกว่าโรมจักรพรรดิของโรมเนี่ยเป็นเทพเจ้าหรือเป็นพระเจ้าถึงจะให้ใบอนุญาตในการเป็นประชากร 로마가 지배했기 때문에 เพราะว่าโรมตอนนั้นครอบครอง 로마 황제를 숭배하게 만들었어요. ให้ทุกคนเนี่ยกราบไหว้และเคารพจักรพรรดิโรม 근데 예수 믿는 자들은 예수님이 나의 주님이잖아요. แต่ว่าคนที่เชื่อพระเยซูเนี่ยคือพระเยซูคือพระองค์ของฉัน 아, 나의 주님은 น 예수님입니다. ายของเราเป็นพระเยซู 아니야, 로마 황제 그 가이사가 너의 주님이야. ไม่ซีซ่าเนี่ยจักรพรรดิของโรมต่างหากที่เป็นเจ้านายของเธอ 그들이 그거를 이제 거부한 거예요. พวกคนยิวก็จะคนที่คริสตจักรก็พยายามปฏิเสธ 그걸 거부하니까 버버디셋. 이제 막 불에 태워 죽이고 ก็เริ่มเอาคนไปเผาด้วยไฟ 감옥에 집어넣고 เริ่มเอาไปขังคุก 이때 이제 서머나 교회의 인도자가 폴리갑이라는 사람인데 ตอนนั้นเนี่ยคนนำคริสตจักรผู้นำคริสตจักรสเมอร์นาชื่อว่าโพลีคับ 이 폴리갑도 결국 핍박을 받다가 이제 불에 태워서 죽임을 สุด 당해요. ท้ายโพลีคับเนี่ยก็ได้ต่อต้านสุดท้ายก็ถูกเอาไปเผาไฟนั่นเอง 그래서 여기 보면은 9절에 내가 네 환난과 궁핍을 아노니 이렇게 돼 있죠. ในข้อที่ 9 ตรงนี้บอกว่าเรารู้ว่าพวกเจ้ามีความทุกข์ลำบากและยากจน 예, 큰 환난이 있는 핍박이 있는 교회였어요. เป็นคริสตจักรที่มีความยากลำบากอย่างใหญ่โตมากตอนนั้น 그리고 굉장히 가난했어요. แล้วก็ยากจนมากด้วย 왜냐하면 로마 황제를 숭배하지 않으면 시민권을 주지 않았고 상인 협회에서 이 사람들을 쫓아냈어요. เพราะว่าถ้าไม่ได้เคารพในจักรพรรดิโรม ก็จะไม่ได้สิทธิ์ในการเป็นประชาชนหรือบัตรประชาชน แล้วก็ไม่สามารถที่จะไปสมัครเข้ากับพวกพ่อค้าพวกมูลนิธิหรือว่าพวกอะไรที่เป็นเกี่ยวกับข้อพ่อค้าได้ 그럼 시장에서 장사도 못하는 ห 거예요. มายความว่าไม่สามารถสมัครที่จะไปค้าขายได้ 예수님 믿는 것 때문에 너무너무 힘든 일들을 겪는 거예요. พอเชื่อพระเยซูในตอนนั้นเขาเจอความยากลำบากกันเยอะมาก 이렇게 어려움 속에 있는 서머나 교회를 향해서 คริสตจักรสมณะที่มีความยากลำบากในตอนนั้น 지금 처음이요 나중이요라고 했어요. พระคัมภีร์ตรงนี้ก็เขียนไว้บอกว่าเราเป็นเบื้องต้นและเบื้องปลาย 여기 요한계시록 7교회의 편지를 읽어보면은 처음이요 나중이요 이렇게 글을 쓴 거는 서머나 교회만 그렇게 했어요. พระคำตรงนี้ในคริสตจักรทั้ง 7 ในวิวรณ์เนี่ยจะเขียนจดหมายไปถึงคริสตจักรครับแล้วคริสตจักรที่เขียนไว้ว่าเบื้องต้นและเบื้องปลายเนี่ยจะมีที่คริสตจักรสมณะ 너무 어렵고 핍박받고 불태워 죽임당하고 이렇게 두려움 속에 살아가는 그들에게 주님은 말씀하고 있는 거예요. เนื่องจากว่าคริสตจักรนี้เป็นคริสตจักรที่ตอนนั้นยากลำบากมากโดนข่มเหงหนักและเยอะมากโดนเผากันเยอะ แล้วก็เลยทำให้พระองค์เนี่ยอยากบอกกับพวกเขา 자, 나 하나님은 처음이요 나중이다. บอกว่าเราอะเป็นเราคือพระเจ้าเป็นเบื้องต้นและเบื้องปลาย 여러분 서머나 교회 이야기를 읽지 말고 เราอย่าอ่านเป็นเรื่องสมณะครับ 오늘 우리에게 주님이 말한다고 한번 읽어봅시다. เราลองอ่านเป็นว่าพระเจ้ากำลังบอกกับฉันอยู่ในวัน 너무 นี้ 어려움이 있고 슬픔이 있고 정말 큰 문제가 있지만 เธอมีความยากลำบากมีความเศร้ามีปัญหาใหญ่อยู่ 주님은 내게 말씀하는 거예요. แต่พระองค์ทรงบอกกับเรา 나는 처음이요 나중이야. เราอะเป็นเบื้องต้นและเบื้องปลายนะ 지금
지금 네 삶에 어려움이 있지만 ตอนนี้ในชีวิตเธอมีความยากลำบาก 하나님은 시작과 끝이야. แต่เราพระเจ้าเนี่ยเป็นต้นและเป็นปลาย 과정은 사탄이 역사를 แต่ 하지만 ระหว่างนั้นอาจจะมีมารซาตานทำงาน 나를 구원하신 하나님이 나를 책임지시는 거야. แต่พระเจ้าผู้ทรงช่วยกู้เราก็จะรับผิดชอบเรา 나를 사랑하신 하나님이 나를 끝까지 이끌어 주는 거야. พระเจ้าผู้ทรงรักเราก็จะนำเราจนถึงวินาที 그 สุดท้าย 주님이 세상 끝날까지 나와 항상 함께 하는 และ 거야. พระองค์นั้นก็จะอยู่กับเราจนสุดปลายแผ่นดินโลก 여러분 서머나 교회의 그 성도들에게 이 편지가 가는 거예요. จดหมายฉบับนี้ก็ส่งไปถึงคริสตจักรสมณะ 지금 우리가 가난하고 이렇게 핍박을 받고 있지만 แม้ตอนนี้เราจะยากจนจะถูกข่มเหงอยู่ 이거는 과정에 불과한 거고 แต่นี่เป็นเพียงแค่ช่วงที่อยู่กับเป็นกระบวนการเฉย 처음과 나중이신 하나님이 ๆเป็นระหว่างนั้นแต่พระเจ้าเนี่ยทรงเป็นต้นและเป็นปลาย 나를 지키고 있고 나를 붙들고 있구나. เป็นคนที่คอยปกป้องและคอยจับเราไว้ 예, 그 하나님의 이 편지가 이들에게 너무 큰 소망이 되는 거예요. จดหมายของพระเจ้าส่งมาถึงพวกเขาและเป็นความหวังสำหรับพวกเขามาก 죽었다가 살아나신 일하고 여기 표현돼 있죠. ๆซึ่งในนี้บอกว่าเป็นพระองค์ผู้ทรงได้ตายและฟื้นขึ้น 여러분 죽었다가 살아나신 이가 가라사대 ผู้ทรงตายและฟื้นขึ้นได้ตรัดบอกว่า 예수님은 죽음을 이기신 분입니다. คือพระเยซูเป็นผู้ที่เอาชนะความตาย 여러분 사망을 이기신 예수님입니다. ผู้ที่ได้ชนะความตายคือพระเยซู 사탄을 이기신 예수님입니다. คือพระเยซูผู้ทรงชนะซาตาน 그 예수님이 우리에게 말씀하고 있는 พ 거예요. ระเยซูพระองค์นั้นตรัดบอกกับเราอยู่ 나는 처음이요 나중이요 죽음을 이긴 예수 그리스도야. ว่าเราคือพระเยซูคริสต์ผู้ทรงได้ชนะความตายเป็นต้นและเป็นปลาย 여러분 우리의 인생의 시작과 끝이 주님이 붙잡고 있는 거예요. หมายความว่าพระองค์กำลังจับยึดชีวิตของเราไว้ตอนต้นและตอนปลายเอาไว้ทั้งหมด 지금 과정은 어려움이 있습니다. แม้ระหว่างนั้นอาจจะมีความยากลำ 그러나 บาก 그거 다 필요해서 준 거고 แต่ก็ได้ให้มาเพราะจำเป็น 그걸 통해서 주님은 이걸 선으로 바꾸시는 거고 และพระองค์ทรงเปลี่ยนสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดี 자 이제 네 환난과 궁핍을 아노니 하면서 실상은 네가 부요한 자라고 했어요. พระคำตรงนี้บอกว่าข้าพเจ้าเนี่ยรู้พวกเจ้ามีความทุกข์ลำบากและมียากจนแต่ว่าเจ้าก็มั่งมี 지금 형편은 가난하고 환난이 있지만 หมายความว่าสถานการณ์ตอนนี้อาจจะมีความทุกข์ยากแล้วก็มีความยากจน 실제는 네가 부요한 자라는 거예요. แต่ที่จริงพวกเธอมั่งมี 여러분 이 실제가 중요한 거예요. ที่จริงตรงนี้สำคัญครับ 실상이 중요하죠. ที่จริงตรงนี้ 왜냐하면 예수님이 이들과 함께하기 때문에 เพราะว่าพระเยซูอยู่กับเราด้วย 예수님이 함께 계시기 때문에 이들은 가난하지만 가난하지 않은 เนื่องจาก 거예요. พระเยซูอยู่กับเขาด้วยพวกเขายากจนแต่ที่จริงไม่ได้ยากจน 예수님 계시기 때문에 어렵지만 어렵지 않은 거예요. พอมีพระเยซูถึงแม้ยากลำบากแต่จริง ๆ ไม่ได้ยากลำบาก 많은 사람들이 허상 속에 사는 거예요. คนมากมายกำลังใช้ชีวิตอยู่ในภาพลวงตา 허상을 믿고 사는 거예요. ใช้ชีวิตเชื่อภาพหลอน 자기 생각을 믿고 사는 คือ 거예요. ใช้ชีวิตเชื่อความคิดของตัวเอง 말씀은 실상을 말하고 있는 แต่ 거예요. พระคำกำลังพูดความจริง 자 하나만 더 ลองดู 찾아보겠습니다. อีกสักข้อหนึ่งนะครับ 고린도후서 6장 9절 2 โครินธ์บทที่ 6 ข้อที่ 9 ครับ 예, 고린도후서 6장 9절입니다. 2 โครินธ์บทที่ 6 ข้อที่ 9 무명한 자 같으나 유명한 자요 죽은 자 같으나 보라 우리가 살고 징계를 받는 자 같으나 죽임을 당하지 아니하고 ถูกเขาหาว่าเป็นคนไม่มีใครรู้จักแต่ยังเป็นคนที่เขาทั้งหลายรู้จักดี เป็นคนตายแต่ดูเถิดเรายังเป็นอยู่ และเป็นคนถูกเฆี่ยนแต่ยังไม่ตาย 근심하는 자 같으나 항상 기뻐하고 가난한 자 같으나 많은 사람 부유하게 하고 아무것도 없는 자 같으나 모든 것을 가진 자로다. เป็นคนที่มีความทุกข์แต่ยังมีความยินดีอยู่เสมอ เป็นคนยากจนแต่ยังทำให้คนเป็นนั้นมากมั่งมี เป็นคนไม่มีอะไรเลยแต่ยังมีสิ่งสารพัดบริบูรณ์ 여러분 우리가 받은 예수님의 복음은 ทุกคนครับข่าวประเสริฐของพระเยซูที่เราได้รับ 예, 육체 안에서 이루어진 게 아니잖아요. มันไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นโดยร่างกาย 예, 약속 안에서 이루어진 거예요. เป็นสิ่งที่สำเร็จในพระสัญญาครับ 보라 그리스도 안에 있는 자들은 새로운 피조물이라고 พ 했죠. ระคำบอกดูเถิด
คนที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ก็เป็นผู้ที่ถูกสร้างใหม่ทั้งนั้น 여러분 그리스도 예수 안에 있는 자들은 새로운 피조물이라고 성경은 말했어요. ทุกท่านครับพระคัมภีร์เขียนไว้ว่าคนที่อยู่ในพระเยซูคริสต์คือคนที่ถูกสร้างใหม่ 이전 것은 지나갔으니 뭐라 새 것이 되었다고 สิ่ง 했어요. เก่าๆก็ล่วงไปนี่นายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้ 여러분 น 예수 안에서 우리는 새로운 피조물이 된 거예요. พวกเราเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่ถูกคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระเยซู 더럽고 추하고 악하고 거짓된 이 육체 안에 살다가 เราใช้ชีวิตในเนื้อหนังนี้ที่มันสกปรกชั่วร้ายแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ไม่น่าดีเล 이제 ย 우리가 예수님의 십자가의 영원한 속죄를 믿고 받아들였을 때 แต่เมื่อตอนที่เราได้เชื่อในพระโลหิตของพระเยซูการไถ่บาปชั่วนิรันดร์และรับ 예수 안에서 우리는 이제 새로운 피조물로 거듭난 거예요. พวกเรากลายเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระเยซู 죄의 종이 아니고 의의 자녀로 거듭난 거예요. โดยเกิดใหม่เป็นคนที่เป็นลูกแห่งความชอบธรรมไม่ใช่ทาสแห่งความบาป 예수와 하나 된 사람으로 거듭난 거예요. คือได้บังเกิดใหม่เป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซูเป็นคนของพระเยซู 거룩하게 하시는 자와 거룩하게 함을 입은 자들이 하나에서 났다고 했습니다. แล้วก็บอกว่าคนที่ได้รับการทรงชำระให้บริสุทธิ์และได้เป็นผู้ที่บริสุทธิ์ก็ได้มาจากที่เดียวกันหนึ่งเดียวกัน 예수님도 하나님에서 났고 우리도 하나님에서 ห 나왔습니다. มายความว่าพระเยซูก็มาจากพระเจ้าและเราก็มาจากพระเจ้าเช่นกัน 이전 것은 지나갔으니 보라 새 것이 됐다고. จึงได้บอกว่าสิ่งเก่าๆก็ล่วงไปนี่แหละกลายเป็นสิ่งใหม่ 자 여러분 우리가 죄인 같으나 실상은 의인이라는 พวกเราเนี่ยดูเหมือนเป็นคนบาปแต่ความจริงเนี่ยเป็นคนชอบธรรมนั่นเอง 아멘. อาเมนไหมครับ 자 우리가 더러운 자 같으나 실상은 거룩한 자라는 พวก 거예요. เราดูเหมือนเป็นคนสกปรกแต่ความที่จริงเป็นคนชอบธรรม 그 실상이 중요한 겁니다. สำคัญที่ความจริงที่จริงนั่นเอง 여러분 이 성경 오늘 읽은 9절에 6장 9절에 고린도 ซึ่งถ้าดูใน2 โครินธ์ตรงนี้ที่ข้อที่ 9 ที่เราอ่านตรงนี้ 무명한 자 같으나 유명한 자요. บอกว่าเป็นคนที่ไม่มีใครรู้จักแต่เป็นคนที่ทุกคนทั้งหลายรู้จักดี 여러분 예수님을 모신 사람들은 สำหรับคนที่มีพระเยซูอยู่ 무명한 자 같으나 ดูเหมือนเป็นคนที่ไม่มีชื่อเสียงอะไร 유명한 แต่ 자예요. เป็นคนที่คนทั้งหลายรู้ 왜냐하면 예수님의 가슴에 우리 이름이 새겨져 있거든요. เพราะว่าที่อกของพระเยซูมีชื่อของเราบันทึกอยู่ 아멘. อาเมนไหมครับ 여러분 밖에 나가면 사람들이 여러분 알아봐요. ถ้าเราออกไปข้างนอกคนข้างนอกเขารู้จักเรากันไหมครับ 사인해 주세요. 사인해 주세요. โอ้เซ็นให้หน่อยครับเซ็นให้หน่อยครับอย่างนี้หรือเปล่าครับ 안 그러죠? ไม่ใช่ไหมครับ 그냥 뭐 그냥 각자 갈 길 가요. แต่ละคนก็เดินกันไปตามทางของตัวเองก็เดินกันไป 뭐 나가면 사람 날 못 알아봐. ออกไปก็ไม่มีใครรู้จักเรา 그냥 가족들만 날 ก็ 알아보게. มีแต่คนในครอบครัวที่รู้จักเรา 우리는 무명한 자처럼 보여요. ใช่ครับเราก็ดูเหมือนเป็นคนที่ไม่ 유명한 มี 탤런트도 아니에요. ชื่อเสียงหรือไม่ได้รับความนิยมไม่ใช่ดารา 유명한 자 같으나 실상은 유명한 자요. ซึ่งในนี้บอกว่าเป็นคนที่ไม่มีใครรู้จักแต่ที่จริงเนี่ยเป็นคน 여러분 ที่รู้จัก 하나님의 눈으로 봤을 때 เมื่อมองด้วยสายตาของพระเจ้า 우리는 그 대제사장 예수 그리스도의 그 가슴판에 우리 이름이 기록됐기 때문에 คือบนแผ่นดินบนจะแผ่นศิลาในจิตใจของพระเยซูเนี่ยมันมีชื่อของเราจารึกไว้แล้ว 우리는 유명한 자인 เพราะ 거예요. ฉะนั้นเราเป็นคนที่มีชื่อนั่นเองมีชื่อ 하나님의 마음에 새겨진 자인 거예요. เป็นคนที่ถูกจารึกไว้ในใจของพระเจ้านั่นเอง 하나님 늘 우리를 주목하고 있는 거예요. พระองค์ทรงคอยจดจ้องมองมาที่เรา 여러분 실상을 믿으실랍니까? 허상을 믿으실랍니까? เราจะเชื่อในความจริงหรือเชื่อในภาพลวงตาครับ 뭘 믿으실래요? เราจะเลือกเชื่ออะไรครับ 예, 실상을 믿어야 ใช่ 돼요. ครับความจริงครับ 예, 여러분 죄인인 걸 믿을래요? 의인인 걸 เราจะเชื่อ 믿을래요? ว่าเป็นคนบาปหรือเป็นคนชอบธรรมครับ 예, 의롭게 되고 거룩하게 되고 깨끗하게 된 것이 실상이죠. ใช่ครับที่กลายเป็นคนชอบธรรมแล้วเป็นคนสะอาดเป็นคนบริสุทธิ์แล้ว นี่คือความจริงเป็นเรื่องจริง 아멘. อาเมนไหมครับ 자, 근심하는 자 같으나 항상 기뻐하고 บอกว่าเป็นคนที่มีความทุกข์แต่ยังมีความยินดีอยู่เสมอ 우리가 여러분 근심할 때가 ใช่ 있습니다. ครับมีหลายครั้งที่เราทุกข์ 근심거리가 많이 มี 있습니다. หลายอย่างให้เราต้องกังวล 그렇지만 실상은 주님이 함께 계시기 때문에 แต่ความจริงคือพระเยซูอยู่กับเรานี่นะ 주님 때문에 항상 기뻐할 수 있는 เรา 것입니다. จึงสามารถดีใจได้เพราะพระองค์ที่อยู่กับเรา 주님이 돕고 주님이 함께 하시는 겁니다. พระองค์ทรงช่วยเราพระองค์ทรงอยู่กับเรานี่ 그게 실상이죠. นี่คือความจริง 그게 실제죠. นี่คือที่จริง 자, 그리고 뭐라고 돼 있냐면 แล้วก็มีบอกว่า 가난한 자 같으나 많은 사람을 부요하게 하고 เป็นคนยากจนแต่ยังทำให้คนเป็นอันมากมั่งมี 분명
분명히 가난한 자 같은데 ดูเหมือนเราก็เป็นคนยากจนนะ 우리가 많은 사람을 부유하게 แต่ 합니다. เราทำให้คนมากมายเป็นคนมั่งมี 예, 아무것도 없는 자 같은데 ดูเหมือนจะเป็นคนที่ไม่มีอะไร 모든 것을 갖고 있습니다. แต่ที่จริงก็มีอยู่ทุกอย่าง 왜? 예수님이 함께하기 때문에. เพราะอะไรเพราะมีพระเยซูอยู่ 아멘. อาเมนไหมครับ 하나님이 함께 เพราะ 계시니까 ว่าพระเจ้าทรงอยู่ด้ 그 วย 주님이 나를 사랑하시고 เพราะพระองค์ทรงรักเรา 그 주님이 나와 함께 계시기 때문에 เนื่องจากพระองค์ทรงอยู่กับฉัน 내게는 없어도 แม้ฉันจะไม่มี 예수님 안에 모든 게 있는 거예요. แต่มันมีทุกอย่างในพระเยซู 예, 난 능력 없어도 ถึงแม้เราจะไม่ได้มี 예수 안에 กำลัง 모든 능력이 있는 거예요. แต่มีทุกอย่างอยู่ในพระเยซู 그것이 실상이에요. แล้วนี่ก็คือความจริง 서머나 교회에게 주님이 말씀한 พระ 거예요. องค์ทรงตรัสบอกกับคริสตจักรสมณะ 네 환란과 궁핍을 알지만 เรารู้ถึงความยากทุกข์ยากความเศร้าใจและความยากจน 실상은 네가 부유한 자니. แต่ที่จริงอ่ะเธอเป็นคนมั่งมี 여러분, 우리는 하나님이 함께하고 있습니다. ทุกท่านครับพวกเราเนี่ยมีพระเจ้าอยู่ด้วย 우린 예수님이 함께하고 있습니다. พวกเราเนี่ยมีพระเยซูอยู่ด้วย 그 예수님은 우리 죄만 사했을 뿐만 아니라 แล้วพระเยซูนั้นก็ไม่เพียงแต่ได้ลบล้างความบาปข 그 องเราเท่านั้น 예수님은 내 인생의 처음이요 나중이요 죽었다가 살아나신 능력의 주님인 แต่ 거죠. พระเยซูนั้นเป็นเบื้องต้นและเป็นเบื้องปลายและเป็นผู้ที่ได้ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเราครับ 우리 이제 예수님과 함께 영원한 천국 갈 수 있게 เรา 하시고 ได้ทำไว้ให้เราสามารถเข้าไปในแผ่นดินสวรรค์นิรันดร์พร้อมกับพระเยซู 이 นั่นเอง 땅에 사는 동안 우리가 많은 사람을 행복하게 할 수 있는 복음을 가진 자인 거예요. เราเป็นคนที่ได้รับพรยิ่งกว่าคนอื่นๆและทำให้เราสามารถทำให้คนอื่นมากมายได้รับพรและมีความสุขอาเมนไหมครับ 아멘. อาเมน 너무너무 우리가 복된 사람. ใช่ครับเราเป็นคนที่เป็นพรมาก 세상에서 가장 행복한 ๆ 사람들. เป็นคนที่มีความสุขที่สุดในโลกครับ 네, 여러분들이 이 세상에 가장 행복한 사람인 거예요. เราทุกคนเป็นคนที่มีความสุขที่สุดในโลก 처음이요 나중이요 죽었다 살아나신 그 주님이 우리 안에 พ 살아계십니다. ระองค์ผู้ทรงเป็นเบื้องต้นและเบื้องปลายผู้ทรงได้ตายและฟื้นขึ้นมีชีวิตอยู่และอยู่ในเรา 아멘. อาเมนนะครับ 여러분 그 주님과 마음을 같이 합시다. ลองร่วมใจกับพระองค์ครับ 주님을 의지합시다. และพึ่งพาพระองค์ 주님이 일을 하시면 พระ 돼요. องค์ก็จะทำงาน 보리떡 5개를 주님이 역사하니까 5천 명이 먹고 남아요. ขนมปัง5 ก้อนปลา2 ตัวเมื่อพระองค์ทรงทำงาน 5,000 คนกินก็ยังเหลือ 말 잘 못해도 내가 예수님 의지하면 แม้เราพูดไม่เก่งแต่เมื่อเราพึ่งพระเยซู 예수님 나를 통해서 사람들 구원하시는 거예요. พระเยซูก็ยังให้ความรอดกับคนอื่นๆโดยผ่านทาง 그 เรา 복음이 능력인 거예요. เพราะว่าฤทธิ์เดชอยู่ที่ข่าวประเสริฐนั้น 그래서 정말 우리가 행복한 사람이고 เราจึงเป็นคนที่มีความสุขครับ 우리가 이제는 부유한 자입니다. เราเป็นคนที่มั่งมีครับ 이건 주님의 말씀이에요. นี่คือพระคำของพระองค์ 너는 실상은 부유한 자니라. ที่จริงอ่ะเธอเป็นคน 너 มั่งมี 실제는 거룩한 자야. ที่จริงอ่ะเธอเป็นคนที่บ 넌 ริสุทธิ์ 새로운 เธ 피조물이야. อเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว 너는 정말 많은 사람을 행복하게 할 수 있는 เธอ 사람이야. เป็นคนที่ทำให้คนมากมายได้มีความสุข 여러분 그것이 주님 우리에게 준 축복인 겁니다. นั่นคือพรที่พระองค์ได้ทรงให้กับเรา 이제 우리 담대하게 พว 살고 กเราก็เพียงแค่ใช้ชีวิตอย่าง 우리 กล้า 기쁨으로 하루하루 살고 และใช้ชีวิตในแต่ละวันด้วยความยินดี 부족한 나 말고 예수님을 바라보면서 사는 겁니다. ไม่ใช่มองที่เราที่บกพร่องแต่ใช้ชีวิตโดยที่มองที่พระเยซู 아멘. อาเมนนะครับ 기도하겠습니다. อธิษฐานร่วมกันครับ 하나님 아버지 앞에 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาครับ 우리가 서머나 교회가 너무너무 힘들고 어려운 교회였지만 คริสตจักรสมณะเป็นคริสตจักรที่ยากลำบากแล้วก็เหนื่อยมาก 처음이요 나중이신 주님이 말씀했습니다. ๆแต่พระองค์ผู้ทรงเป็นเบื้องต้นและเบื้องปลายได้ตรัสบอก 너는 부요한 자니라 했습니다. ว่าแต่เธอที่จริงแล้วเธอมั่งมี 주님 이제 우리는 실상 의로운 자고 거룩한 자가 됐고 พระองค์ครับพวกเรากลายเป็นคนที่บริสุทธิ์และเป็นคนชอบธรรม 예수님 함께 하셔서 우리는 이제 행복한 자가 됐습니다. แล้วพระเยซูก็อยู่ด้วยก็ทำให้เราเป็นคนมี 많은 ความสุข 사람을 부요케 하는 자가 됐습니다. ทำให้คนอีกมากมายเป็นคนที่มั่งมีได้ 그 주님 우리와 함께 계셔서 감사합니다. เราจึงรู้สึกขอบคุณที่พระองค์ทรงอยู่กับเราเช่นนี้ 이번 캠프를 통해 또 주님 우리에게 말씀해 주셔서 감사합니다. ขอบคุณที่พระองค์ทรงตรัสบอกให้พระคำกับพวกเราโดยผ่านทางแคมป์นี้ด้วย 이곳에 계신 분들 한 분 한 분에게 하나님께서 말할 수 없는 축복을 베푸심을 인하여 감사하고 ขอขอบคุณกับพระองค์ที่พระองค์ทรงคอยให้พระคุณและพระพรกับทุกคนแต่ละคนที่อยู่ 남은 시간을 통해서도 계속해서 우리에게 말씀으로 소망을 우리의 마음 안에 심어줄 줄 믿습니다. เชื่อว่าในช่วงเวลาที่เหลือพระองค์ก็ทรงคอยให้พระคุณให้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณแก่ 우리를 พวก 죄에서 เรา 구원하신 예수 그리스도 이름으로 기도했습니다. ขอขอบคุณพระองค์ขออธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘. อาเมน 네 감사합니다. ขอบคุณครับ